วิทยาศาสตร์สู่ทุกความสำเร็จครับในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดถึง hidden potential กันทั้งตัวคุณผู้ฟังหรือแม้แต่ตัวผมเองมีความเชี่ยวชาญบางอย่างซ่อนอยู่ที่เราวันค้นพบเราจะมาตั้งคำถามแบบนี้กันหากเราอยากจะเก่งเรื่องใดเรื่องหนึ่งจนเป็น number one เลยเราต้องเรียนรู้แบบไหนเราจะต้องมีวิธีการฝึกฝนแบบไหนค้นหาตัวเองอย่างไรและต้องสร้างสภาพแวดล้อมแบบไหนที่จะทำให้ตัวเราเป็น the best version หรือเป็นตัวตนที่ดีที่สุดได้หนังสือเล่มนี้มีคำตอบซ่อนอยู่ครับในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้กับหนังสือ The Hidden Potential ครับ You are listening to the Library Podcast. เส้นทางพิชิตความสำเร็จสู่การเป็นผู้ชนะของชีวิต The Path of Life Victory งานอีเวนต์ครั้งแรกจาก The Library Learn ที่จะทำให้ทุกท่านได้มาเรียนรู้และค้นหาความสำเร็จของชีวิตไม่ว่าทุกท่านจะมีนิยามความสำเร็จเป็นเรื่องอะไรงานอีเวนต์นี้ครับจะมีคำตอบซ่อนอยู่ในงานจะมีเวิร์กช็อปให้ทุกท่านได้เข้าร่วมสนุกและทำกิจกรรมในการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองหากทุกท่านต้องการรายล้อมไปด้วยคนที่มี growth mindset ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองในงานนี้คือที่เหมาะสมกับทุกท่านครับงานจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคมเวลา 9 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นณโรงแรมซัมเมอร์เซตเอกมัยแบงคอกโดยทุกท่านครับจะได้ค้นหาตัวตนและค้นพบแนวทางสู่ความสำเร็จของตัวเองซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความรู้ที่จะถูกนำไปต่อยอดได้ทั้งชีวิตในงานทุกท่านจะได้พบกับผมนะครับไลออนยูวสิทธิ์แล้วก็สปีกเกอร์รับเชิญที่จะมาเซอร์ไพรส์ทุกท่านในงานรวมถึงของรางวัลที่จะแจกในงานอีกด้วยฉะนั้นหากท่านใดที่สนใจซื้อบัตรและต้องการร่วมมาเรียนรู้กับเราหรือมาเจอตัวผมด้วยสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @the library ครับหรือคลิกลิงก์ที่ใต้ลิงก์ description นี้รีบจับจองที่นั่งนะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระจุดมุ่งหมายการเขียนหนังสือเล่มนี้ของคุณอดัมแกรนท์จะเกี่ยวกับเรื่องของความเก่งครับความเก่งความเชี่ยวชาญโดยที่ไม่ต้องพึ่งพรสวรรค์เลยเราอาจจะเคยได้ยินมาก่อนว่าพรสวรรค์จะเป็นสิ่งที่กำหนดมาแล้วว่าเราจะเก่งในเรื่องอะไรเราจะมีความเชี่ยวชาญอะไรมันก็จะไม่มีถูกมีผิดครับพรสวรรค์อาจจะมีจริงหรือไม่มีจริงก็ได้แต่ที่แน่ๆคือบางความเก่งก็จะต้องใช้ต้นทุนบางอย่างเช่นหากผมอยากจะเป็นนักฟุตบอลผมก็จะต้องมีขามีแขนมีสภาพร่างกายที่สามารถใช้ชีวิตแบบคนปกติได้อันนั้นก็เรียกว่าพรสวรรค์นะครับหากผมอยากจะเป็นนักว่ายน้ำแล้วผมเกิดมามีตัวยาวขาสั้นผมก็อาจจะว่ายน้ำได้ดีอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้แต่บางทีครับสิ่งที่เป็นเรื่องราวของกรรมพันธุ์พันธุกรรมหรือแม้แต่พรสวรรค์ที่ได้รับมาตั้งแต่กำเนิดสิ่งเหล่านั้นอาจจะเทียบไม่ได้กับความพยายามที่เราลงทุนสร้างมาด้วยตัวเองครับอันนั้นคือความเก่งที่คุณอดัมแกรนท์ต้องการจะให้เราได้สร้างขึ้นในชีวิตเราล้วนมีภารกิจบางอย่างหรือมีความเชี่ยวชาญบางอย่างที่จะต้องหาให้เจอหนังสือเล่มนี้น่าสนใจครับชื่อตรงตัว Hidden Potential ค้นพบความเชี่ยวชาญหรือศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเองก่อนอื่นผมจะเริ่มแบบนี้ครับผมจะถามคำถามบางอย่างกับคุณหากเราอยากจะเก่งหากเราอยากจะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จคุณผู้ฟังคิดว่าปัจจัยอะไรที่จะกำหนดความสำเร็จนั้นใช้ต้นทุนชีวิตหรือเปล่าพรสวรรค์ฐานะทางการเงินฐานะทางชื่อเสียงหรืออื่นๆคุณผู้ฟังคิดว่าเป็นอะไรครับผมจะเฉลยตรงนี้เลยคุณอดัมแกรนท์เขาบอกเลยว่าสิ่งที่จะกำหนดโชคชะตาของเราได้มากที่สุดทั้งความเก่งความสำเร็จคือสิ่งที่เรียกว่าคาแรคเตอร์ครับคาแรคเตอร์ในที่นี้อาจจะหมายถึงทั้งตัวตนและนิสัยนั่นเองนิสัยคือสิ่งที่จะหล่อหลอมความสำเร็จของคุณนิสัยมีอิทธิพลมากกว่าพันธุกรรมมากกว่าพรสวรรค์มากกว่ากรอบความคิดของคุณซะอีกมันคือนิสัยเรามาลองดูบริบทตรงนี้กันเขาบอกว่า unleash hidden potential through character skills this is the best way to become successคนที่สามารถพัฒนานิสัยของตัวเองได้จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนิสัยคือสิ่งที่เราทำทุกวันครับทำวันแล้ววันเล่าจนมันกลายเป็นระบบอัตโนมัติในความคิดคุณผู้ฟังลองทบทวนตัวเองดูใน1วันคุณใช้เวลาไปกับเรื่องอะไรมากที่สุดและใน1สัปดาห์มันมีกิจวัตรอะไรบ้างที่คุณทำบ่อยมากเลยหรือบางทีอาจจะทำทุกวันก็ได้นั่นแหละครับเจ้านิสัยทีนี้เราก็จะมาลองแผ่ขยายดูแล้วไอ้นิสัยที่เราทำเนี่ย
มันเป็นนิสัยที่มุ่งพาเราไปสู่ความสำเร็จหรือความล้มเหลวอันนี้มีแค่ตัวท่านที่ตอบได้ครับแต่เจ้าสิ่งนั้นแหละครับกำหนดความสำเร็จในชีวิตของเราอยู่วันแรก2วันแรกที่เราใช้นิสัยนั้นเราจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่เวลาพอผ่านไป1ปี2ปีผ่านไปเป็นทศวรรษโชคชะตาของคุณจุดเริ่มต้นมาจากเจ้านิสัยนั้นเลยตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันน่าสนใจคุณอดัมแกรนท์เขาได้เอางานวิจัยออกมาแล้วก็พูดตรงตัวคาแรคเตอร์พัฒนาคาแรคเตอร์ของคุณเพื่อความสำเร็จนั่นคือสิ่งแรกที่คุณต้องเริ่มครับผมชอบที่คุณอดัมแกรนท์เขาบอกไว้แบบนี้ครับคนที่เติบโตแล้วมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมากที่สุดสิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือเขาไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดในห้องและเขาไม่จำเป็นต้องเป็นคนนั้นด้วยเขาคือคนที่เข้าหาผู้ที่ฉลาดกว่าเขาคือคนที่เข้าหาความรู้เพื่อเพิ่มพูนสติปัญญาของตัวเองเมื่อโอกาสไม่เข้ามาตัวคนนี้แหละจะเดินเข้าหาโอกาสเองสิ่งนั้นเราอาจจะเรียกกันว่า proactive นิสัยนี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จมันคือคำว่า proactive ครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิบายเพิ่มแต่คนที่มีนิสัยของการไม่ยอมแพ้เข้าหาโอกาสไม่รอโอกาสจากใครทั้งนั้นเรียนรู้จากทั้งคนที่เก่งกว่าหรือด้อยกว่านิสัยนี่แหละครับจะเป็นหน้าต่างหรือประตูเปิดไปสู่โอกาสอื่นๆในชีวิตดังนั้นข้อนี้สรุปได้ครับหากคุณอยากจะเป็น best version อยากจะเป็นคนที่ค้นพบศักยภาพสูงสุดของตัวเองพัฒนานิสัยนั้นจะต้องเป็นนิสัยที่มุ่งพาคุณไปสู่ความสำเร็จครับเราจะมาเริ่มขยายความตรงนี้กันอันนี้จะเป็นเฟสที่1 build character skills จะเป็นเรื่องของการสร้างนิสัยล้วนๆครับหัวข้อแรกที่ผมพูดไปก็คือการพัฒนานิสัยจะทำให้คุณเข้าถึงความสำเร็จใช่ไหมครับคุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า 60% ในสมองของเราครับประกอบไปด้วยไขมันแล้ว 20% ของไขมันที่ว่าประกอบไปด้วยกรดไขมันไม่อิ่มตัวที่เรียกว่าโอเมก้า 3 ครับซึ่งตัวนี้ครับมีบทบาทสำคัญต่อสมองเป็นอย่างมากแต่ที่สำคัญคือร่างกายสร้างเองไม่ได้ครับและทุกท่านครับตัวผมเองเวลาที่จะเรียบเรียงเนื้อหาต้องไปค้นคว้าตำราหาข้อมูลสิ่งเหล่านี้ครับใช้พลังงานสมองเยอะมากตัวผมจึงต้องให้ความสำคัญกับการบำรุงสมองและตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผมครับคือโอเมก้า 3 Norway Daily จากแบรนด์คาลิตี้ครับน้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมซึ่งเขาคิดค้นสูตรและผลิตในประเทศนอร์เวย์ปราศจากสารปนเปื้อนทางชีวภาพและที่สำคัญครับไม่มีกลิ่นคาวครับกินง่ายและผมเชื่อว่าทุกท่านที่ฟังผมอยู่ต่างเป็นนักเรียนรู้และไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาตัวเองแบรนด์คาลิตี้จึงต้องการร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับการเดินทางของพวกเราเขาเป็นแบรนด์ที่ควรค่าแก่การบำรุงสมองให้พวกเราครับหากทุกท่านต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูข้อมูลได้ที่www.quality.asia/librarybane หรือคลิกลิงก์ที่ description ได้ครับหัวข้อที่ 2 Don't be afraid to try a new style อย่ากลัวที่จะลองรูปแบบใหม่ในการเรียนรู้ครับผมชอบส่วนหนึ่งคุณผู้ฟังเคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับที่ว่าแต่ละคนจะมีรูปแบบการเรียนรู้ที่แตกต่างออกไปบางคนอ่านและเข้าใจบางคนฟังและเข้าใจบางคนเขียนบางคนเจอประสบการณ์จริงและเข้าใจกว่าคุณอดัมแกรนท์เขาแหวกทฤษฎีครับซึ่งผมว่ามันมีความเป็นไปได้สูงมากหากคุณอยากจะเป็นยอดคนเดี๋ยวผมจะแทนคำว่ายอดคนเลยนะครับคุณจะต้องเรียนรู้ได้ทุกแบบครับย้ำนะครับต้องเรียนรู้ได้ทุกแบบไม่สำคัญว่าคุณจะเป็นคนที่จำการเขียนการอ่านหรือการฟังได้ดีไม่สำคัญเพราะบางตำราบางวิชาการมันก็จะต้องใช้รูปแบบการเรียนรู้ที่แตกต่างกันไปผมจะยกตัวอย่างนะครับสมมุติผมจะเรียนภาษาต่างประเทศถ้าผมอ่านหนังสือทั้งวันทั้งคืนกับเทียบกับการฟังพูดอ่านเขียนคุณผู้ฟังคิดว่าผมจะประสบความสำเร็จในรูปแบบไหนมากกว่ากันแน่นอนผมก็จะต้องฟังพูดอ่านเขียนใช่ไหมครับถ้าเป็นรูปแบบการเรียนภาษาถ้าเป็นศิลปะการป้องกันตัวผมก็จะต้องเรียนรู้จากการฝึกฝนเรียนรู้จากครูการดูการฟังการเรียนแบบแต่ถ้าผมอยากจะเรียนรู้ปรัชญาการใช้ชีวิตผมก็อาจจะเรียนรู้จากการอ่านหรือการฟังก็ได้คุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับจริงๆแล้วเราทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ทุกแบบไม่จำกัดว่าเราจะต้องฟังพูดอ่านหรือเขียนคุณอดัมแกรนท์เขาบอกแบบนี้เลยอย่ายึดติดกับรูปแบบการเรียนรู้ครับข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่กระตุกใจผมมากเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ผ่านการอ่านแต่พอฟังสิ่งที่คุณอดัมแกรนท์พูดซึ่งในหนังสือเล่มนี้จะอิงอยู่กับงานวิจัยเขาบอกเอาไว้แบบนี้เลยพยายามเรียนรู้ในสิ่งที่คุณไม่ถนัดบ้างเรียนรู้วิธีที่คุณไม่ถนัดบ้างเพราะมันเป็นวิธีการหนึ่งในการออกจากคอมฟอร์ตโซนนั่นเอง
บางครั้งการอ่านและการเขียนก็ทำให้คุณได้มี critical thinking การคิดเชิงวิพากษ์การฟังผู้อื่นก็ทำให้คุณเข้าใจรูปแบบอารมณ์รูปแบบการสื่อสารการลงมือทำการลอกเลียนแบบด้วยประสบการณ์จริงมันก็จะทำให้คุณเข้าใจข้อมูลนั้นมากกว่าทุกอย่างมีข้อดีในตัวมันเองครับนี่คือหนึ่งในเส้นทางของการเป็นยอดคนก็ว่าได้ข้อต่อไปครับ use it or never gain it at all เมื่อคุณเรียนรู้อะไรแล้วเอาไปใช้ครับเอาไปประยุกต์ผมว่าข้อนี้มันเป็นข้อที่เราทุกคนรู้แต่บางทีเราก็ไม่ได้เอาความรู้ที่เราเรียนไปใช้ใช่ไหมครับผมจะยกตัวอย่างสมมติผมเรียนหลักสูตรเกี่ยวกับการทำธุรกิจแต่เผอิญผมไม่เคยไปทำธุรกิจเลยความรู้ที่ผมได้รับมาก็จะถูกนำไปคืนกับอาจารย์ในท้ายที่สุดฉะนั้นข้อนี้ตรงตัวและไม่มีข้อโต้แย้งครับเอาความรู้ที่คุณมีไปประยุกต์ใช้ในชีวิตบ้างครับอาจจะไม่ต้องทั้งหมดเลือกความรู้ใดความรู้หนึ่งที่คุณรู้สึกว่านี่แหละเป็นความรู้ที่คุณชอบเหมาะสมกับวิถีชีวิตของคุณเอามาใช้ครับเรื่องของอีกตัวอย่างหนึ่งก็จะเป็นการเรียนภาษาผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเรียนภาษาต่างประเทศครับผมสังเกตได้เลยว่าวิธีที่ดีที่สุดนะครับไม่ต้องทำตามสมมุติผมเรียนภาษาใดภาษาหนึ่งได้ระดับหนึ่งแล้วผมจะพาตัวผมเองไปอยู่ประเทศนั้นครึ่งเดือนครับครึ่งเดือนเพราะผมจะได้รู้วัฒนธรรมเอาตัวรอดในวิชาการจริงมันทำให้ผมเรียนรู้ได้ไวมากเพราะมันจำเป็นต้องเอาตัวรอดซึ่งจริงๆมันก็มีหลายรูปแบบในการเรียนภาษาครับแต่ยังไงสำหรับตัวผมการได้เจอเจ้าของภาษาการได้ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมของเขามันทำให้ผมต้องรีดเค้นศักยภาพตัวเองเพื่อต้องเอาตัวรอดนั่นเองฉะนั้น use it or lose it ครับข้อที่ 4 ในการสร้างนิสัยเรายังอยู่ในเฟสที่ 1 อยู่นะครับ seek discomfort ครับพยายามทำให้ตัวเองลำบากคุณอดัมแกรนท์เขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับมนุษย์นะครับทั้งตัวคุณผู้ฟังทั้งตัวผมทุกท่านเลยที่เราเห็นอยู่เติบโตจากความอึดอัดและความท้าทายครับเราไม่ได้เติบโตจากความสบายเลยรหัสพันธุกรรมของมนุษย์จำเป็นต้องเจอความท้าทายไม่อย่างนั้นเราจะไม่วิวัฒนาการครับซึ่งในชีวิตจริงถ้าใน1 วันเราไม่พาตัวเองไปเจอสิ่งที่ท้าทายไม่ไปลองทำอะไรใหม่ๆวนอยู่กับงานหรือภารกิจเดิมๆเราจะย่ำอยู่กับที่การไม่วิวัฒนาการมันยังไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะเจอแน่ๆก็คือคุณจะไม่มีความสุขในชีวิตเลยครับมนุษย์นะครับธรรมชาติของเราเกิดมาเพื่อวิวัฒนาการเกิดมาเพื่อต้องเปลี่ยนแปลงถึงแม้บางครั้งเราจะต่อต้านการเปลี่ยนแปลงแต่ก็ต้องยอมรับว่าเราเติบโตมาจากช่วงเวลาที่เราไม่ชอบแบบนั้นนั่นแหละครับเขาจึงบอกเอาไว้แบบนี้ครับแทนที่จะยึดติดอยู่กับการเรียนรู้สิ่งเดิมๆทำงานแบบเดิมๆทำยังไงก็ได้พาตัวเองออกจากคอมฟอร์ตโซนพาตัวเองไปเจอความลำบากแล้วเดี๋ยวคุณจะโตเองแล้วเมื่อคุณเติบโตขึ้นความลำบากที่ครั้งหนึ่งคุณเคยกลัวมันจะกลายเป็นสิ่งที่ easy ครับง่ายดายฉะนั้นข้อนี้ตรงตัวครับ pursuing discomfort sets you on faster path to growth การไล่ตามความท้าทายคือหนทางที่เร็วที่สุดที่จะทำให้คุณเติบโตเอาล่ะครับก่อนหน้านี้ที่ผมพูดไปจะเป็นเรื่องของการสร้างนิสัยทั้งเรื่องของการเรียนรู้หลากหลายวิธีการเอาความรู้ไปประยุกต์ใช้การพยายามเผชิญหน้ากับความท้าทายมันคือหลักในการสร้างนิสัยที่คุณอดัมแกรนท์ได้เรียบเรียงลงไปในหนังสือกับส่วนที่ 2การเรียนรู้ครับข้อนี้เราจะพูดถึงการเรียนรู้เลยตรงนี้น่าสนใจมากจริงๆแล้วผู้คนครับจะมีอยู่4ประเภทสำหรับการเป็นนักเรียนรู้เขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับคุณจะต้องเป็นฟองน้ำครับคุณผู้ฟังเคยดูหนังเรื่อง SpongeBob ไหมครับเจ้าฟองน้ำนั่นแหละครับไอ้เจ้าตัวเหลืองๆที่มันอยู่ใต้ทะเลคุณจะต้องเป็นแบบสปอนจ์ผมจะเล่าตรงนี้ให้ฟังคุณอดัมแกรนท์เขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับมนุษย์จะมีอยู่4ประเภทของการเป็นนักเรียนรู้คุณผู้ฟังลองดูว่าตัวเองตกอยู่ในช่องไหนแกนตั้งจะเกี่ยวข้องกับอีโก้และ growth แกนนอนจะเกี่ยวข้องกับ proactive และ reactive เดี๋ยวผมจะแนบกราฟไว้ให้นะครับถ้าผมไม่ลืมเราจะเรียนรู้จุดประสงค์ของการเรียนรู้จะมีอยู่2แบบ 1. เรียนรู้เพื่อเติมอีโก้กับ 2. เรียนรู้เพื่อเติบโตผมว่าข้อนี้น่าสนใจมากเขาบอกเอาไว้แบบนี้การเรียนรู้เป็นสิ่งจำเป็นก็จริงแต่คนจุดประสงค์ของการเรียนรู้จะมีอยู่2อย่างเรียนรู้เพื่อที่จะเอาชนะผู้อื่นเรียนรู้ที่จะเพิ่มอีโก้ให้ตัวเองกับอีกคนประเภทหนึ่งเรียนรู้เพื่อที่จะเติบโตผมจะเทียบเคียงกับการเรียนรู้เพื่อเติมอีโก้แบบนี้คุณผู้ฟังเคยเห็นใครที่พอเรียนรู้อะไรมาแล้วก็เอาความรู้นั่นแหละไปขิงคนอื่นไปเกทับคนอื่นมาอวดอ้างว่าตัวเองเหนือกว่าอันนั้นจะเป็นการเรียนรู้เพื่อเติมอีโก้ของตัวเอง
กับอีกประเภทหนึ่งคือการเรียนรู้เพื่อที่จะ growth ครับเรียนรู้เพื่อเติบโตไม่รู้แหละว่าจะเก่งกว่าใครหรือด้อยกว่าใครแต่เราอยากโตเราอยากเรียนรู้เพื่อที่จะเก่งขึ้นอันนี้คือ2ประเภทของการเรียนรู้กับ2รูปแบบของการเรียนรู้ก็คือ proactive และก็ reactive ครับ proactive คือคนที่เข้าหาความรู้ reactive ก็คือคนที่รอความรู้จากคนอื่นประมาณว่าถ้าไม่มีคนมาสอนก็จะไม่เรียนอันนี้คือรูปแบบการเรียนรู้คนที่มีความเป็น proactive และเรียนรู้เพื่อเติบโตคนนั้นคือ sponge ครับคุณจะต้องเป็นเจ้า sponge นั่นเอง sponge ซึมซับทุกความรู้เข้าหาความรู้ด้วยตัวมันเองแต่คนที่เรียนรู้เพื่อเติมอีโก้คนที่เรียนรู้แบบ proactive เป็นคนเข้าหาความรู้แต่เรียนรู้เพื่อที่จะเติมอีโก้ของตัวเองเขาจะเปรียบได้เหมือนกับเทฟลอนครับกระทะเทฟลอนยิ่งเรียนรู้ยิ่งแข็งยิ่งเรียนรู้ยิ่งเหมือนน้ำเต็มแก้วเก่งขึ้นเข้าหาความรู้ก็จริงแต่พอถึงจุดหนึ่งเขาจะกลายเป็นน้ำเต็มแก้วคนเรียนรู้เพื่ออีโก้และเรียนรู้แบบ reactive จะเปรียบเสมือนยางครับคนเรียนรู้เพื่อเติบโตแต่เป็นคนที่รอความรู้จากคนอื่นจะเปรียบเสมือนโคลนครับเป็นโคลนที่เปลี่ยนรูปไปไม่มีหลักแหล่งแต่เติบโตขึ้นเรื่อยๆแต่ก็จะช้าใช่ไหมครับคุณจะต้องเป็นสปอนจ์นั่นเองสำหรับการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดผมว่าตรงนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากบางทีเวลาเราเรียนรู้อะไรก็ตามเราอาจจะเรียนรู้เพื่ออีโก้ตัวเองก็ได้เราอาจจะไม่ได้อยากเติบโตเราแค่อยากจะเอาความรู้ไปแข่งกับคนอื่นซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าต้องระวังให้ดีพอเราเรียนรู้เพื่ออีโก้เราก็จะสูงขึ้นใช่ไหมครับพอถึงจุดหนึ่งเราจะกลายเป็นน้ำเต็มแก้วเราจะไม่ซึมซับความรู้เพิ่มซึ่งระยะยาวมันอันตรายมากและในขณะเดียวกันคุณก็จะต้องไม่รอความรู้ไม่รอการฝึกฝนคุณจะต้องเข้าหาครูเข้าหาคนที่เก่งกว่าเข้าหาสภาพแวดล้อมผมว่าตรงนี้แหละครับเป็นอะไรที่น่าสนใจกับหัวข้อสุดท้ายของส่วนที่1ที่ผมจะพูดถึงก็คือ strive for excellence not perfection คุณผู้ฟังยังจำคำว่า perfectionist ได้ไหมครับหากเราฝึกฝนหากเราอยากจะเก่งอะไรเราก็อยากจะทำให้ได้ 100%แต่จริงๆในโลกนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบครับแม้แต่คุณอดัมแกรนต์เองก็ยังบอกเอาไว้แบบนี้ทุกๆครั้งที่คุณเรียนรู้ทุกๆครั้งที่คุณฝึกฝนขอให้คุณตระหนักว่าคุณทำเพื่อที่คุณจะเก่งขึ้นคุณไม่ได้ทำเพื่อที่คุณจะกลายเป็นคนที่สมบูรณ์แบบเพราะมันเป็นไปไม่ได้ครับตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังเรียนรู้อยู่จุดประสงค์หลักๆก็คือเพื่อเก่งขึ้นเพื่อฉลาดขึ้นเพื่อที่จะรับมือกับชีวิตได้ดีมากขึ้นไม่ใช่เพื่อที่จะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบเป็นคนที่เพอร์เฟกต์เป็นคนที่ใครก็ไม่สามารถต้านทานได้ไม่ใช่เลยครับตรงนี้แหละครับ progress come from maintaining high standards not eliminating every flaw การเติบโตกระบวนการมาจากการมีมาตรฐานที่สูงแต่เป็นมาตรฐานที่คุณพัฒนาไปเรื่อยๆไม่ใช่การกำจัดทุกจุดอ่อนที่คุณมีและถึงอย่างไรก็ตามถึงแม้คุณอยากจะกำจัดทุกจุดอ่อนที่คุณมีขนาดไหนมันก็เป็นไปไม่ได้เขาจะมีปรัชญาหนึ่งก็คือวบิสบิครับซึ่งผมได้ทำใน philosophy ก่อนหน้านี้วบิสบิคือทำที่มาแทนประโยคนี้ได้ดีที่สุดทุกอย่างมีความไม่สมบูรณ์แบบในตัวมันเองแต่ความไม่สมบูรณ์แบบนั่นแหละทำให้ชีวิตของเราสวยงามครับนี่คือส่วนที่1เกี่ยวกับเรื่องของ character skill ย้ำอีกครั้งนะครับความสำเร็จในอนาคตของคุณไม่ว่าจะเป็น5ปีหรือทศวรรษต่อจากนี้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรียกว่า character ครับนิสัยและตัวตนที่มันฝังอยู่ใน System 1 หรือระบบการคิดอัตโนมัติของเรานั่นเองต่อไปผมจะพูดถึงส่วนที่2 set up scaffolding to overcome obstacles สร้างรูปแบบการเอาชนะปัญหาในชีวิตปัญหาหรืออุปสรรคจะมาในรูปแบบที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่ว่าคุณอยากจะเก่งขึ้นหรืออยากจะมีชีวิตที่มั่นคงยังไงครับคุณก็จะต้องเจอปัญหาแต่อย่าลืมนะครับมนุษย์เติบโตจากความท้าทายใช่ไหมครับรหัสพันธุกรรมทาง DNA ของเราวิวัฒนาการมาจากความท้าทายคุณจึงต้องรับอุปสรรคให้เป็นนั่นเองคุณอดัมแกรนต์เขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับเวลาที่เราเจอปัญหาแน่นอนถ้าคุณเป็นคน proactive คุณก็จะแก้ปัญหาคุณก็จะมีกรอบความคิดของการเป็นนักแก้ปัญหามี growth mindset นั่นเองแต่สิ่งที่เขาแนะนำก็คือในบางครั้งปัญหาในชีวิตของคุณมันอาจจะใหญ่จนกว่าที่คุณจะแก้ได้ด้วยตัวคนเดียวคุณต้องขอความช่วยเหลือให้เป็นเขาบอกเอาไว้แบบนี้เลยเวลาที่คุณขอความช่วยเหลือจากใครไม่ใช่คุณอ่อนแอไม่ใช่ว่าคุณยอมแพ้แต่เพราะคุณไม่ยอมแพ้ต่างหากคุณเลยเลือกที่จะไปขอความช่วยเหลือจากเขามันเป็นการกลบอีโก้ของตัวเองเพิ่มความถ่อมตัวบางครั้งปัญหาที่คุณเจอหากคุณขอความร่วมมือหรือแรงสนับสนุนจากผู้อื่นได้วิธีการแก้ปัญหามันจะง่ายขึ้นเยอะเลยครับข้อนี้ผมเห็นด้วย
หากคุณใช้คนรอบตัวของคุณเป็นให้เขามาร่วมสนับสนุนกับคุณคุณสร้างความเชื่อใจกับคนรอบข้างได้ทุกปัญหาหรือหลายปัญหาในชีวิตจะได้รับการแก้ไขส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือ turn practice into play จุดประสงค์ของหนังสือเล่มนี้ก็คือการเป็นยอดคนเป็นคนที่เก่งที่สุดเท่าที่เราจะเป็นได้ใช่ไหมครับเขาบอกเอาไว้แบบนี้เวลาคุณฝึกฝนในเรื่องอะไรก็ตามมันจะเป็นกราฟรูประฆังคว่ำครับกราฟรูประฆังคว่ำก็คือในช่วงแรกคุณจะเติบโตไวมากแต่พอคุณฝึกฝนอะไรไปสักพักหนึ่งมันจะเริ่มไม่โตเผลอๆมันอาจจะถอยหลังด้วยถ้าคุณผู้ฟังยังจำตอนที่ตัวเองเล่น ROV ได้ก็คือในช่วงแรกเวลมันจะขึ้นไวมากเลยแต่ช่วงท้ายแทบลากเลือดครับกว่าเวลจะเต็มเขาบอกเอาไว้แบบนี้เวลาที่คุณฝึกฝนอะไรก็ตามถ้ามันเป็นแพชชั่นเป็นสิ่งที่คุณอยากจะทำได้ดีมันจะไม่ใช่ทุกวันที่คุณจะสนุกกับสิ่งที่ตัวเองทำซึ่งมันเป็นแบบนั้นแน่ๆหากผมอยากจะเป็นนักวิ่งผมอาจจะชอบวิ่งมากเลยแต่ก็ไม่ใช่ทุกวันที่ผมจะอยากวิ่งรวมถึงการทำพอดแคสต์ในทุกวันนี้ไฟมันมอดไปหมดเลยครับแต่ผมไม่ได้ใช้ไฟนั้นในการทำงานเราทุกคนต่างเป็นน้ำที่สามารถลื่นไหลไปได้มันคือระเบียบวินัยนั่นเองเขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับ turn the daily grind into a source of daily joy ทำให้การฝึกฝนของคุณหรือการกระทำในสิ่งที่มันสำคัญสนุกครับข้อนี้ทำให้ผมนึกถึงตอนที่ผมยังอยู่มัธยมครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะเล่าประสบการณ์ส่วนตัวของผมเวลาเราฝึกฝนอะไรก็ตามแล้วถ้าเราไม่สนุกกับมันจะกลายเป็นนรกบนดินเลยคุณจะรู้สึกว่าในแต่ละวันเวลามันผ่านไปช้ามากคุณไม่สนุกอีกแล้วตอนผมอยู่มัธยมนะครับผมเป็นนักกีฬาฟุตบอลผมจำได้เลยว่ารูปแบบที่โค้ชให้นักเรียนซ้อมก็คือในช่วงก่อนแข่งประมาณครึ่งเดือนหรือ1 เดือนเขาจะไม่ให้นักเรียนลงทีมเตะฟุตบอลกันเองเลยครับเขาจะให้นักเรียนวิ่งอยู่อย่างนั้นแหละครับแทบจะไม่ได้แตะฟุตบอลเลยแล้วปัญหาของตัวผมเองรวมถึงเพื่อนๆในตอนนั้นก็คือมันไม่สนุกเลยผมจำได้เลยว่ารูปแบบการซ้อมฟุตบอลในตอนนั้นก็คือไม่ได้แตะฟุตบอลเลยครับไม่ได้แตะแม้แต่นิดเดียวไม่ได้เห็นลูกฟุตบอลด้วยวิ่งอยู่อย่างนั้นแหละครับวิ่งซิกแซกวิ่งด้วยท่าทางด้วยความคล่องแคล่วเขาจะเพิ่มอยู่แค่นั้นซึ่งผมก็ไปถามโค้ชเขาก็บอกว่ามันทำให้นักเรียนกระหายอยากจะแตะฟุตบอลซึ่งจริงๆมันก็กระหายจริงครับแต่ระหว่างการฝึกซ้อมมันไม่สนุกเลยมันเหนื่อยมากแล้วมันก็เครียดด้วยไม่สนุกไม่ได้ลงทีมไม่ได้แตะลูกฟุตบอลลาออกกันไปเยอะมากครับในช่วงนั้นพอผมมาเห็นข้อนี้มันทำให้ผมนึกถึงอย่างหนึ่งก็คือหากเราฝึกฝนอะไรก็ตามแล้วเราไม่สนุกไปกับมันในอนาคตมันจะกลายเป็นปัญหาหากย้อนกลับไปได้ถ้าผมเป็นโค้ชทีมฟุตบอลในตอนนั้นผมจะให้นักเรียนที่แข่งฟุตบอลนะครับได้แตะลูกบอลบ้างได้เล่นกับเพื่อนได้ลงทีมบ้างเพราะสำหรับการซ้อมฟุตบอลนะครับการได้ลงทีมเตะกับเพื่อนมันเป็นอะไรที่สนุกมากเลยแต่พอไม่ได้ลงทีมเท่านั้นแหละเบื่อเลยครับไม่สนุกสักนิดผมว่าข้อนี้สามารถเอาไปเปรียบเทียบกับอย่างอื่นได้สมมติถ้าอยากจะพูดภาษาอังกฤษให้เก่งลองอัดคลิปพูดภาษาอังกฤษแล้วก็ท้าทายตัวเองได้หรือเปล่าหากอยากอ่านหนังสือภาษาอังกฤษเอาหนังสือภาษาอังกฤษมาอ่านแล้วก็อัดคลิปตัวเองแล้วก็นั่งฟังคุณอาจจะสนุกกับสิ่งนั้นก็ได้เปลี่ยนการฝึกฝนให้เป็นการละเล่นถ้าทำแบบนั้นได้คุณจะยึดติดอยู่กับกิจวัตรที่สำคัญนั้นได้นานมากขึ้นครับต่อไปผมจะพูดถึงข้อนี้ครับ compete against yourself คุณต้องแข่งขันเพื่อที่จะเอาชนะตัวเองไม่ใช่คนอื่นในโลกนี้คนที่คุณต้องแข่งด้วยมากที่สุดก็ไม่ใช่ใครอื่นครับตัวเราเองนั่นเองคุณอดัมแกรนท์เขาบอกเอาไว้ว่าคุณก็จะต้องวัดรูปแบบการเติบโตของคุณอยู่ตลอดเวลาหากอยากจะลดน้ำหนักคุณก็จะต้องวัดเป็นตัวเลขวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ไขมันคุณจะต้องแข่งกับตัวเองตัวคุณนั่นแหละครับที่เป็นคู่แข่งที่ฉกาจที่สุดแล้วไม่จำเป็นต้องไปเอาชนะคนอื่นคุณไม่จำเป็นต้องเหนือกว่าคนอื่นคุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นยอดคนที่เก่งไปกว่าคนอื่นแต่คุณจะต้องเป็นยอดคนเท่าที่ตัวคุณจะเป็นได้นั่นเองผมว่าข้อนี้ลึกซึ้งครับยิ่งเราอยากแข่งขันกับคนอื่นเราจะยิ่งมีความทุกข์เราจะยิ่งไม่สนุกกับการเดินทางนั่นเองและอย่างในส่วนนี้เราพูดถึงเรื่องของการฝึกฝนเพื่อที่จะเป็นยอดคนและเป็นคนที่เก่งขึ้นใช่ไหมครับในข้อนี้ครับเขาบอกไว้แบบนี้ be proactive about rest and recovery พักและฟื้นฟูตัวเองให้เป็นครับคุณจะต้องพักให้เป็นนั่นเองหลายครั้งเวลาเราอยากจะฝึกฝนอะไรให้เก่งเราหลงลืมการพักการออกกำลังกายยังต้องมีการพักเลยครับการฝึกฝนสิ่งต่างๆก็เช่นกันถ้าเราฝึกฝนอะไรบางอย่างวันแล้ววันเล่าแล้วไม่มีการเติมช่วงเวลาพักให้ตัวเองเลยสิ่งที่คุณจะเจอสิ่งนี้ครับเบิร์นเอาท์ครับซึ่งการเบิร์นเอาท์เป็นอะไรที่เราไม่อยากเจอแต่จุดประสงค์หลักๆก็คือเราพักไม่เป็นเวลาเราเลิกงาน
เราเอาความคิดของเราไปจดจ่ออยู่กับโซเชียลมีเดียไปจดจ่ออยู่กับเรื่องราวดราม่าอันนั้นไม่เรียกว่าพักครับเพราะสมองของเราก็ยังทำงานอยู่เวลาพักที่ว่านี้ก็คือคุณอาจจะออกไปวิ่งก็ได้คุณอาจจะไปเดินกับธรรมชาติก็ได้คุณอาจจะไปอ่านหนังสือก็ได้เพราะการอ่านหนังสือทำให้สมองของเราครับได้จดจ่ออยู่กับบางสิ่งบางอย่างสมองของเราชอบจดจ่อชอบโฟกัสครับมันคือหนึ่งในรูปแบบการพักนั่นเองคุณจะต้องพักให้เป็นไม่ว่าคุณอยากจะเก่งเร็วขนาดไหนแต่คุณจะต้องมีช่วงเวลาฟื้นฟูให้ตัวเองครับถ้าหากผมพูดถึงเรื่องของการพักจะหนีไม่พ้นเรื่องนี้การนอนครับหากคุณอยากจะเก่งคุณอยากจะประสบความสำเร็จแต่คุณหลงลืมเรื่องการพักผ่อนการนอนอีกไม่นานคุณก็จะต้องจ่ายภาษีด้วยสุขภาพของคุณนั่นเองแล้วเชื่อเถอะครับการเสียสุขภาพเพื่อความสำเร็จมันไม่คุ้มเลยสักนิดเดียวในหัวข้อต่อไปผมจะมีคำถามมาถามคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังเคยฝึกหรือพัฒนาเรื่องอะไรก็ตามแล้วรู้สึกว่าคุณวนอยู่กับที่ไหมครับเหมือนคุณไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้นเลยคุณวนเป็นวงกลมเคยรู้สึกแบบนั้นไหมครับแต่จริงๆแล้วเจ้าวงกลมที่ว่ามันเป็นวงกลมที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคุณอดัมแกรนท์เขาเปรียบเทียบรูปได้ดีมากเลยผมอยากให้คุณผู้ฟังนึกถึงเส้นมาม่าที่มันขดตัวเป็นเกลียวยิ่งมันวนมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งสูงขึ้นเขาบอกไว้แบบนี้เลยครับ when you hit a dead end it might be time to turn around and find a new path. It feels like regressing, but it's often the only way to find a route to progress. เมื่อคุณทำอะไรแล้วเหมือนว่ามันเจอทางตัน มันอาจจะเป็นเวลาที่คุณจะได้ค้นหาเส้นทางใหม่ มันอาจจะเหมือนว่าคุณไม่ได้เติบโตหรือพัฒนาอะไรเลย แต่จริงๆ ทุกๆการเปลี่ยนผ่านทุกๆการกระทำมันมีการพัฒนาในตัวมันเองครับ ผมว่าข้อนี้เป็นทั้งความจริงแล้วก็เป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจได้ดีมากหลายครั้งเวลาเราฝึกอะไรแล้วรู้สึกว่าเราไม่ได้เก่งขึ้นเลยแต่จริงๆคุณเก่งขึ้นครับยิ่งชั่วโมงบินสูงขึ้นยังไงคุณก็พัฒนามากขึ้นหากอยากจะเชี่ยวชาญเรื่องอะไรก็ตาม 10,000 ชั่วโมงคุณผู้ฟังยังจำกฎนี้ได้ไหมครับกฎ 10,000 ชั่วโมงถ้าคิดอะไรไม่ออกว่าจะฝึกฝนตัวเองยังไงไปเพิ่มชั่วโมงบินหากอยากจะวิ่งเก่งขึ้นไปเพิ่มชั่วโมงการวิ่งหากอยากจะพูดเก่งขึ้นไปเพิ่มชั่วโมงการสื่อสารหากอยากจะพูดในที่สาธารณะด้วยความมั่นใจเพิ่มชั่วโมงบินในการพูดที่สาธารณะครับอันนี้เป็นกฎที่เรียบง่ายและตรงตัวและข้อสุดท้ายครับหากคุณอยากจะเก่งอยากจะเข้าใจสิ่งที่คุณเรียนรู้ได้มากที่สุดคุณผู้ฟังคิดว่าวิธีไหนเป็นวิธีที่จะทำให้เราเข้าใจการฝึกฝนของเรามากที่สุดครับคำตอบคือการสอนครับยิ่งเราสอนสิ่งที่เรารู้คนที่จะได้ประโยชน์เต็มๆเลยคือตัวเราเองอย่างตอนนี้ผมกำลังเอาความรู้ให้คุณผู้ฟังใช่ไหมครับตัวผมได้ประโยชน์เต็มๆครับเพราะผมกำลังสอนอยู่นั่นเองเขาบอกเอาไว้แบบนี้เลย the best way to learn something is to teach it you understand it better after you explain it วิธีที่ดีที่สุดในการที่จะเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างคือการหาโอกาสสอนครับทำยังไงก็ได้ให้ความรู้ที่คุณมีคุณจะได้เอาไปถ่ายทอดให้คนอื่นได้อย่างไรลองถามตัวเองแบบนี้เพราะนั่นเป็นวิธีที่คุณจะเข้าใจสิ่งที่คุณต้องการเรียนรู้มากที่สุดแล้วคุณจะจำได้ดีเพราะการที่เราจะสอนอะไรบางอย่างเราจะต้องเรียบเรียงเราจะต้องเปลี่ยนเป็นภาษาที่เข้าใจได้มันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยครับการเรียนรู้และเอาไปสอนคือเทคนิคที่จะทำให้คุณเข้าใจสิ่งที่คุณเรียนมากที่สุดนั่นเองข้อนี้ทำให้ผมนึกถึงตอนที่ยังอยู่ในรั้วการศึกษาคุณผู้ฟังน่าจะไม่ชอบชั่วโมงแบบนี้มากเลยการพรีเซนต์หน้าห้องเรียนครับไม่มีใครชอบใช่ไหมครับตัวผมเองก็ยังรู้สึกไม่ค่อยชอบเลยแต่เขาบอกไว้แบบนี้เลยครับจริงๆแล้วการที่ให้เด็กๆไปพรีเซนต์หน้าห้องมันเป็นวิธีที่ถูกต้องแล้วดีมากถึงแม้เด็กๆจะกลัวก็ตามการพูดหน้าห้องจะทำให้นักเรียนคนนั้นต้องเรียบเรียงความคิดแถมต้องเอาชนะกับความกลัวในการพูดในที่สาธารณะด้วยถึงแม้เด็กๆจะไม่ชอบครับแต่มันจำเป็นมากผมกล้าบอกเลยว่าคนที่มีความสามารถในการพรีเซนต์หน้าห้องเรียนโอกาสความสำเร็จเขาจะสูงกว่าเพื่อนๆเลยอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องจริงหากคนคนนั้นสื่อสารเป็นรู้วิธีการวางตัวการวางท่าทางการวางบุคลิกการเรียบเรียงเนื้อหาเขาจะได้ประโยชน์จากการพรีเซนต์ครั้งนั้นมากทีนี้ครับสมมติคนที่ฟังผมอยู่ในช่วงประถมหรือมัธยมทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองได้ไปพรีเซนต์หน้าห้องเรียนครับผมรู้ว่ามันน่ากลัวแต่มันเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้เราเก่งขึ้นนั่นเองอันนี้จะเป็นส่วนที่2ครับการเอาชนะความท้าทายการฝึกฝนเพื่อที่จะเป็นคนที่เก่งขึ้นต่อไปผมจะพามาที่ส่วนสุดท้ายครับเป็นส่วนที่3 build systems of opportunity การสร้างสภาพแวดล้อมแห่งโอกาสครับ
ผมว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากสมมุติเราเก่งขึ้นการที่เราจะเก่งได้เนี่ยสภาพแวดล้อมเป็นอะไรที่สำคัญมากเพราะถึงวันหนึ่งคุณผู้ฟังอาจจะเป็นผู้นำคนคุณก็จะต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่สร้างยอดคนแบบคุณให้ได้ครับนี่คือพันธกิจในชีวิตของเราเลยคุณจะต้องเปิดประตูสู่โอกาสโดยให้คนอื่นได้พบกับโอกาสนั้นวันใดวันหนึ่งอย่าตัดสินความคิดของคนอื่นว่าดีหรือไม่ดีทุกคนมีโอกาสในการคิดทุกคนมีโอกาสในการกล้าแสดงออกผมจะมาเริ่มตรงนี้ก่อนการที่คนคนหนึ่งจะเก่งได้มันก็จะต้องเริ่มมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยใช่ไหมครับรูปแบบระบบการศึกษาแบบไหนล่ะที่จะทำให้เด็กดึงศักยภาพของตัวเองออกมาได้มากที่สุดผมจะเอาตัวอย่างจากประเทศฟินแลนด์นะครับขึ้นชื่อว่าประเทศฟินแลนด์ทุกท่านรู้จักกันดีว่าเขาเป็นประเทศที่มีคุณภาพการศึกษาที่อยู่อันดับต้นๆของโลกเราจะมาดูตรงนี้กันข้อที่1ครับ don't waste a brain อย่าตัดไอเดียของคนอื่นครับโดยเฉพาะนักเรียนจะต้องมีสิทธิในการพูดมีเสรีภาพในการคิดการทำคุณครูในฝั่งฟินแลนด์นะครับเขาจะไม่ตัดสินว่าสิ่งที่นักเรียนเสนอมาผิดหรือถูกคุณผู้ฟังน่าจะยังจำโมเมนต์ตอนที่เราเสนอไอเดียในห้องเรียนแล้วก็โดนปัดตกเจ็บปวดไหมครับสำหรับประเทศฟินแลนด์สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นเด็ดขาดทุกไอเดียมีค่าทุกคำพูดทุกความคิดมีความหมายเขาจะรับเข้ามาการทำแบบนี้มันจะเป็นการเปิดสภาพแวดล้อมให้คนกล้าคิดกล้าทำครับแล้วตัวผมเองก็เอารูปแบบนี้แหละครับมาสร้างให้เกิดขึ้นในองค์กรของตัวเองเวลาใครพูดอะไรจะไม่มีคำว่าผิดทุกอย่างจะต้องถูกรับเข้ามาก่อนทุกคนจะต้องฟังก่อนบางไอเดียมันมีคุณค่าในตัวมันเองครับเพราะสุดท้ายแล้วทุกไอเดียมีคุณค่าในตัวมันเองคุณผู้ฟังเองตอนที่อยู่ในรูปแบบการทำงานหรือตอนที่กำลังนำองค์กรอย่าปัดตกความคิดของใครเด็ดขาดรับมาก่อนอันไหนเวิร์กเอามาใช้อันไหนยังไม่เวิร์กลองเอามาแผ่ขยายดูว่าเพราะอะไรมันยังไม่เวิร์กแล้วเราพอจะเอามาประยุกต์ตรงไหนได้บ้างตรงนี้แหละครับคือการสร้างสภาพแวดล้อมแห่งโอกาสส่วนวิธีการอื่นๆของประเทศฟินแลนด์นะครับผมว่าน่าสนใจมากวิธีต่อไปของเขาก็คือคุณครูนะครับอาชีพครูในประเทศฟินแลนด์ค่าตัวสูงมากครับแล้วจะต้องเป็นอาชีพที่คนเชื่อใจประมาณว่าสมมติถ้าคุณผู้ฟังเป็นคนฟินแลนด์หากอีกคนหนึ่งเขาทำอาชีพเป็นครูคุณจะรู้สึกเชื่อใจเขาเลยโดยที่เขาไม่ต้องพูดอะไรกับคุณนี่คือความมีคุณค่าของอาชีพครูในฝั่งบ้านเขานะครับเขาให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มากเพราะอนาคตของชาติจะยิ่งใหญ่จะเติบโตจะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับอาชีพครูครับซึ่งข้อนี้ถ้าพูดถึงประเทศไทยก็เราก็น่าจะรู้กันดีอยู่เราควรให้ความสำคัญกับอาชีพครูมากกว่านี้ข้อที่3เขาจะให้นักเรียนครับอยู่กับครูคนเดิมหลายปีมากเกินระยะเวลา 3-4 ปีสมมุติคุณผู้ฟังอยู่ประถมนะครับคุณจะได้อยู่กับครูคนนี้ไปจนอาจจะขึ้นมัธยมเลยก็ได้มันจะเป็นการเพิ่มความผูกพันครับนี่คือสิ่งที่ฟินแลนด์เขาเอาไปปรับใช้นั่นเองแล้วมันได้ผลและทั้งหมดนี้ครับก็เป็นบทเรียนจากหนังสือ Hidden Potential นะครับจริงๆในส่วนสุดท้ายจะมีเรื่องเกี่ยวกับผู้นำอยู่ด้วยหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop ครับเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่เขียนเรื่องราวของการเป็นยอดคนการที่จะเป็นคนที่เก่งขึ้นได้ออกมาค่อนข้างชัดเจนวันหนึ่งคุณผู้ฟังก็จะต้องเก่งขึ้นเราก็อยากจะฝึกฝนเราก็อยากจะพัฒนาตัวเองเพราะรหัสพันธุกรรมทาง DNA ของเราจำเป็นต้องวิวัฒนาการครับนี่คือวิทยาศาสตร์แห่งทุกความสำเร็จอย่างที่ผมได้บอกไปในตอนแรกเลยและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังมาสู่นี้ก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากจริงๆที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วครับหากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้กับตัวผมให้ลึกซึ้งกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้จากช่อง The Secret Diary นะครับเป็นบทสัมภาษณ์ที่ผมได้พูดคุยกับทีมงานเป็นความรู้ที่ผมไม่ค่อยได้เอามาพูดในที่แห่งนี้และในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ